เราต้องใช้น้ำทุกวันในชีวิตประจำวันแม่น้ำเองเนี่ยเขามีความสามารถในการที่จะฟื้นฟูตัวเองเปรียบเสมือนเป็นระบบบำบัดน้ำเสียธรรมชาติแต่ว่าความเจริญเติบโตจำนวนคนที่หนาแน่นขึ้นการเลี้ยงสัตว์ต่างๆที่มีเพิ่มมากขึ้นเนี่ยความสามารถในการบำบัดตัวเองฟื้นฟูตัวเองของแหล่งน้ำเนี่ยก็เริ่มที่จะไม่พอแม่น้ำท่าจีนเนี่ยเขามีเอกลักษณ์คือแม่น้ำท่าจีนเป็นแม่น้ำที่ต่อมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาและในตัวของแม่น้ำท่าจีนในส่วนที่ผ่านจังหวัดนครปฐมตรงนี้เนี่ยนะคะก็มีความน่าสนใจเพราะว่าอย่างแรกก็คืออยู่ใกล้กรุงเทพด้วยแล้วก็อย่างที่สองคือกิจกรรมต่างๆวิถีชีวิตของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายมีกิจกรรมต่างๆที่เป็นวิถีชีวิตที่มีเสน่ห์เป็นสายน้ำที่ไหลผ่านกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายทั้งชุมชนเกษตรกรรมกสิกรรมพาณิชยกรรมนะคะแล้วก็สุดท้ายอุตสาหกรรมด้วยผมมองว่าบางเลนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในเรื่องของการที่จะพัฒนาเป็นชุมชนเมืองที่มีความเจริญเติบโตแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองได้นะครับความที่ชุมชนบางเลนเนี่ยมีวิถีชีวิตผูกพันกับสายน้ำนะครับก็ใช้ประโยชน์จากสายน้ำค่อนข้างเยอะในเรื่องของการอุปโภคบริโภคแล้วก็รวมทั้งเรื่องของการที่มีการเลี้ยงสัตว์น้ำซึ่งเป็นอาหารหลักของประเทศเหมือนกันตลาดลำพญาก็คือจะอยู่ใกล้ความเจริญใกล้กรุงเทพตอนเปิดตลาดเนี่ยนะก็รวมตัวกันระหว่างวัดกับชาวบ้านธรรมดาเราก็ปลูกผักปลูกข้าวตรงนี้ปลูกนะเป็นนาเลยเนี่ยหลังต้นไม้นี่เป็นนาชาวบ้านจะเก็บพืชผักผลไม้ดอกบัวให้มีดอกบัวก็ดอกบัวมาขายก็คือเหมือนเป็นลูกทุ่งโดยตรงเลยเมื่อก่อนแล้วทุกวันเหมือนก็หากินอยู่กับน้ำสมัยก่อนมีกุ้งแม่น้ำเนี่ยมีเยอะมันก็จะมีคนตกกุ้งหากุ้งกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับเจอสารพิษเจอพวกยาพวกนี้ปล่อยจากนาปล่อยจากน้ำเสียอะไรเงี้ยแล้วแต่บางปีน้ำเยอะมันก็ปนมากับน้ำเสียกุ้งมันก็น็อกน้ำมั่งอะไรมั่งจะเห็นว่าอย่างท่าจีนเนี่ยต่อมาจากเจ้าพระยาตั้งแต่ชัยนาทลงมาถึงสุพรรณบุรีมานครปฐมนะคะแล้วก็ลงไปที่สมุทรสาครเพราะฉะนั้นเป็นแหล่งน้ำหนึ่งที่มีความน่าสนใจเหมาะกับงานวิจัยของเราที่ทำการศึกษาแหล่งกำเนิดมลพิษที่มีความหลากหลายเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะมาศึกษาสภาพแวดล้อมตรงนี้ค่ะให้ชัดเจนขึ้นตรงนี้มีคนนั่งหรือเปล่าไม่ได้จะเก็บตัวอย่างน้ำค่ะเพื่อเป็นตัวแทนของน้ำในแม่น้ำท่าจีนนะคะบริเวณตรงนี้นะคะ
เหตุที่เราเลือกสะพานในการเก็บเพราะว่าเราต้องการที่จะเก็บตรงประมาณจุดกึ่งกลางของความกว้างแม่น้ำนะคะ อย่างการตรวจวัดจุลินทรีย์เราจะเก็บลึกลงไปประมาณ30เซนติเมตรนะคะนี่คือตามมาตรฐานเราใส่ตรงนู้นแล้วก็วัดที่นี่ การทราบว่ามีการปนเปื้อนอย่างเดียวก็ไม่พอละเราต้องการที่จะรู้ด้วยว่าแหล่งกำเนิดมาจากไหนเทคโนโลยี Microbial Source Tracking หรือการ track การสืบค้นแหล่งกำเนิดมลพิษด้วยการใช้ Microorganisms หรือจุลินทรีย์เนี่ยค่ะก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลือกลงไปเก็บค่ะจากก็คือเริ่มแรกก็คือต้องศึกษาในพื้นที่ที่ศึกษาก่อนค่ะว่าเราจะมีการเก็บตัวอย่างน้ำแบบไหนเก็บในช่วงเดือนไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการวางแผนว่าจะเก็บในรูปแบบไหนเช่นการเก็บตรงกึ่งกลางแม่น้ำหรือว่าเก็บตรงริมฝั่งริมตลิ่งอะค่ะก็จะมีแบบว่าวางแผนวันและเวลาว่าเราต้องดูว่าช่วงไหนน้ำลดแล้วลดก่อนเที่ยงไหมเราจะได้เก็บให้ทันในวันนั้นอะไรเงี้ยก็มีทั้งเตรียมอุปกรณ์เตรียมขวดน้ำอะไรเงี้ยมันต้องผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อโรคเวลาลงพื้นที่ใหม่ๆในแต่ละครั้งนะคะก็เหมือนแบบเปิดประสบการณ์ให้ตัวเองว่าการไหลของแม่น้ำหรือชุมชนที่ใกล้แม่น้ำของแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันเวลาเราได้ไปแต่ละที่ก็ทำให้เราเหมือนได้เรียนรู้ถึงข้อแตกต่างหรือข้อเฉพาะของแต่ละพื้นที่ไปในตัวด้วยค่ะตอนนั้นจะเหนื่อยมลพิษเนี่ยถ้าบอกความหมายก็อาจจะเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ควรที่จะอยู่ในน้ำแต่ว่าปนเปื้อนลงไปในน้ำเพราะฉะนั้นก็จะหลากหลายเลยมีได้ทั้งสารเคมีนะคะมีได้ทั้งตัวเชื้อโรคเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆอย่างของงานวิจัยของเราเนี่ยเราดูจุลินทรีย์หรือเชื้อโรคต่างๆมองไม่เห็นบางทีเนี่ยเราเห็นน้ำใสๆนะคะแต่ว่าน้ำนั้นก็คือมีการปนเปื้อนมีสิ่งสกปรกเราก็เลยต้องใช้วิธีการในห้องปฏิบัติการที่ไปตรวจวิเคราะห์ก็ไปดูในส่วนของตัว DNA หรือ RNA ของเชื้อเหล่านั้นก็จะบ่งบอกไปในลักษณะจำเพาะได้เลยว่ามีเชื้อชนิดไหนจุดเด่นหลักๆของการใช้แนวทางของ Microbial Source Tracking นะคะก็คือการใช้จุลินทรีย์นะคะที่จำเพาะกับแหล่งกำเนิดแต่ละประเภทนะคะมาตรวจวัดเนี่ยเพราะว่าความสามารถของเขาในการระบุแหล่งกำเนิดมลพิษได้ค่ะคล้ายๆกับเป็นมาร์กเกอร์หรือดัชนีชี้วัดว่ามาจากระบบทางเดินอาหารและลำไส้ของมนุษย์หรือว่าเป็นตัวที่จำเพาะมาจากลำไส้ของสุกรหรือโคอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถจะบอกได้เลยว่ามีการปนเปื้อนจากสิ่งเหล่านี้ช่วยในการป้องกันและลดมลพิษที่ต้นทางได้ลดข้อร้องเรียนข้อขัดแย้งที่อาจจะมีแหล่งกำเนิดที่เป็นไปได้2แหล่งที่อาจจะตั้งอยู่ใกล้เคียงกันที่ห้องปฏิบัติการของเรานะคะมีการวิจัยทางด้านน้ำแล้วก็เล็งเห็นถึงประโยชน์เห็นผลกระทบเหมือนเห็นภาพรวมของการไหลของแม่น้ำทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ไปด้วยในการทำวิจัยอะค่ะก็จะมีข้อมูลในการที่จะนำไปประกอบใช้กับองค์กรต่างๆค่ะเช่นแบบการประปาแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆกรมควบคุมมลพิษอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะใช้ในการประกอบการแก้ไขและประยุกต์ใช้ในยุทธศาสตร์ต่างๆค่ะในส่วนบทบาทของกรมควบคุมมลพิษเองเนี่ยเรามีหน้าที่ในการที่จะต้องติดตามตรวจสอบคุณภาพแหล่งน้ำในแหล่งน้ำที่อยู่ตามธรรมชาติต่างๆแล้วเราก็ส่งข้อมูลตรงนี้ให้กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับทราบแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันในการบริหารจัดการที่จะนำไปสู่ในเรื่องของมาตรการควบคุมป้องกันนะครับและการแก้ไขปัญหาสบาย คือผลของแม่น้ำท่าจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากเลยเพราะว่าถ้าเราดูในลักษณะของพื้นที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าชุมชนเนี่ยเขาก็ตั้งบ้านเรือนตลอดลำน้ำเลยนะคะตั้งแต่ช่วง4จังหวัดเลยแล้วก็แม่น้ำท่าจีนคือยาวประมาณ300กว่ากิโลเมตรเลยค่อนข้างที่จะใหญ่เราพบว่าสิ่งปฏิกูลหรือน้ำเสียที่ปนเปื้อนมาจากชุมชนบ้านเรือนเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดหลักแล้วก็พบตลอดช่วงของแม่น้ำเราพบ
ดัชนีจุลินทรีย์ที่จำเพาะกับสุกรในช่วงปลายแล้วค่ะในเขตจังหวัดนครปฐมสมุทรสาครด้วย ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นการพัดพาจากต้นน้ำลงไปณบริเวณจุดที่เราเก็บการแก้ไขปัญหาก็ต้องเกิดจากการที่ชุมชนแล้วก็แหล่งกำเนิดของที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ต้องมานั่งคุยปรึกษาหาทางออกร่วมกันชาวบ้านต้องการความร่วมมือความร่วมใจในการที่จะแก้ปัญหาเพราะนั้นการที่ผู้ประกอบการหรือภาคประชาชนเองหรือว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็คงต้องบูรณาการทำงานร่วมกันนะครับในการที่จะนำไปสู่การขับเคลื่อนและการแก้ไขปัญหาในเรื่องของสภาพแวดล้อมคุณภาพน้ำบริเวณนั้นร่วมกันคงให้คนใดคนหนึ่งทำไม่ได้นะครับนี่ก็จะเป็นชาวบ้านทั้งตรงนี้หลักๆจะเป็นชุมชนยังอยู่ระหว่างนะในส่วนของงานวิจัยเราเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการทำงานในห้องปฏิบัติการควบคุมคุณภาพตั้งแต่การเก็บตัวอย่างไปจนถึงการวิเคราะห์ผลให้ออกมาแม่นยำที่สุดแต่ว่าในตรงนี้เนี่ยการที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยต้องอาศัยนะคะความร่วมมือจากหลายๆหน่วยงานอันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับปอยเหมือนกันนะคะที่มาทำก็เลยแบบมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นในทุกๆด้านก็สนุกดีครับอารมณ์เหมือนแบบว่าได้เปลี่ยนบรรยากาศจากที่ทำแลบแต่พอมาที่นี่เราก็สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่เป็นแบบแม่น้ำแบบเราเห็นแม่น้ำเราก็จะรู้สึกสบายทรัพยากรน้ำปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็ค่อนข้างที่จะจำกัดก็คือจะมีอยู่เท่านี้ละค่ะไม่มีใครได้ใช้น้ำที่บริสุทธิ์ใหม่ตลอดในมุมมองของสายน้ำเนี่ยเราก็คืออยากจะมองให้เห็นว่ามันเป็นของที่แชร์ร่วมกันค่ะอยากที่จะให้ทุกคนได้ตระหนักตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีแหล่งน้ำที่สะอาดก็คือจะเหมือนจะดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยค่ะน้ำมันก็เหมือนชีวิตของเรา อย่างหนึ่งเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการสัญจรหรือว่าถ้าอย่างน้ำประปาก็คือการอุปโภคบริโภคเพราะฉะนั้นน้ำมันมีความเกี่ยวข้องกับเราในทุกๆด้านเราก็น่าจะต้องตระหนักว่าถ้าเกิดว่าเรามีการใช้ทรัพยากรก็จะต้องมีการเสื่อมสภาพอย่างเช่นจากใช้น้ำดีมันก็เป็นน้ำเสียอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะมีการบำบัดจัดการให้ดีก่อนที่จะปล่อยลงสู่ธรรมชาติให้ผู้อื่นไปใช้ได้ต่อไปค่ะตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ผลักดันแรงบันดาลใจของเราค่ะ